กราบขอโอกาสท่านพระมหาเถระพระเถรานุเถระที่กำลังปฏิบัติศาสนกิจที่กุฏิที่พักต่างๆถ้าหากว่าเสียงนี้ได้ไปกระทบโสตประสาทของพระเดชพระคุณทั้งหลายอาจจะเป็นการรบกวนกายก็ต้องขออภัยณโอกาสนี้นับว่าเป็นกำไรแห่งชีวิตของญาติโยมสาธุชนผู้มาร่วมงานซึ่งแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อหลวงพ่อพระครูมงคลยานในวันนี้อานิสงส์ของการฟังธรรมข้อหนึ่งท่านบอกว่าผู้ฟังธรรมย่อมได้รับสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังคือสิ่งไหนที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังมาเราจะได้ฟังอย่างหลวงพ่อวิจารณ์พระอาจารย์ดีถ้าน้องออกตัวว่าไม่เคยเทศที่ไหนงานนี้เป็นงานแรกแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาบูชาคุณพระอาจารย์ของท่านคือหลวงพ่อน้อยทำให้เราได้รับฟังว่าสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังท่านเทศเนี่ยก็เป็นอานิสงส์ของการฟังธรรมธรรมสวรรค์ในสงฆ์ข้อหนึ่งจึงไม่แปลกว่ากัปปิยพันธ์วันนี้ท่านบูชาพระอาจารย์เป็นอาจาริยบูชา 40,000 กว่าบาทเรียกว่าเราได้เห็นแล้วว่าได้ยินได้ฟังแล้วว่าการฟังธรรมนั้นมีประโยชน์ตอนนี้ถ้าจะรวมแล้วก็คือ4กันหลักๆกันแรกเป็นปรมัตถธรรมที่หลวงปู่บุญมาท่านอธิบายให้ฟังกันที่2หลวงปู่อุทัยก็อธิบายเรื่องปรมัตถธรรมว่าจิตนั้นไม่มีแก่นิวดายมาไม่เคยตายเหมือนเดิมพอกันที่3มันหลวงพ่อเข็มจากอุบลราชธานีท่านก็มาเทศน์ให้พวกเราฟังสานต่อและกันที่4หลวงพ่อคำชะโนดอันนี้ตั้งชื่อให้ท่านใหม่เพราะว่าท่านอยู่ในบริเวณแถบนั้นท่านก็มาเทศน์ให้พวกเราฟังญาติโยมสาธุชนเนี่ยท่านเทศน์เป็นภาษาอีสานภาษาธรรมหลายท่านก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ท่านทั้งหลายลองนึกภาพดูว่าย้อนอดีตไปเมื่อประมาณ50 กว่าปีที่ผ่านมาลูกศิษย์หลวงปู่มั่นรูปหนึ่งที่มีความสามารถสอนคนต่างชาติได้ก็คือหลวงปู่ชาสุภัททมหาเถระหลวงปู่ชาท่านก็ไม่ได้เทศเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ว่าเอาท่านนั่งลงclose your eye open your heart ท่านไม่ได้พูดนะท่านก็พูดเป็นภาษาอีสานภาษาไทยยุคแรกๆเนี่ยหลวงปู่ชาเนี่ยพูดไม่ชัดซะอีกมาชัดหลังๆเนี่ยท่านพูดบ่อยเทศบ่อยก็เลยพูดชัดหลังๆนี่พูดภาษาอีสานแรกๆพูดภาษาอีสานท่านก็สอนลูกศิษย์เป็นพระต่างชาติต่างประเทศ foreigner ไม่ว่าจะเป็นทางออสเตรเลียอังกฤษแม้กระทั่งว่าญี่ปุ่นที่ท่านบอกว่าพระ4 บาท 50เพราะนั้นนี่เป็นที่เห็นว่าภาษาธรรมไม่ว่าเราจะเชื้อชาติศาสนาใดธรรมะคำสอนบทพระบาลีก็ซึมซับเข้าไปในจิตใจของทุกคนทุกชาติศาสนาแม้กระทั่งว่าหลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านพูดภาษาอังกฤษยังไม่ได้เลยยุคแรกๆแล้วก็เดินทางนำพระพุทธศาสนาไปทำหน้าที่ของพระธรรมทูตไปที่สหรัฐอเมริกาแน่นอนหลักก็คือไปเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนชาวไทยที่ไปทำการทำงานที่สหรัฐอเมริกาและอย่าลืมว่าชาวไทยคนไทยเราไปแล้วก็มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติก็แนะนำเข้ามาฟังตอนนี้ภาษาธรรมมันก็จะซึมซับเข้าไปต่อปัญหาที่ว่าวันนี้เราได้รับอรรถรสในการฟังธรรมฟังเทศข้ามคืนนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะโยมและท่านทั้งหลายได้มาทำบุญกับพระที่เราเคารพนับถือและก็เป็นการบำเพ็ญกุศลออกเมนชาปนกิจง่ายก็คือออกเมนก็คือจะเผาหลวงพ่อน้อยน่ะทำให้อาตมานั้นนึกถึงอดีตชาติของพระยศศิษย์เอกของพระพุทธเจ้าท่านพระยศหรือพระยศเนี่ยพระยศเป็นลูกชายเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมากเวลาจะทานอาหารไม่ต้องทำไปนั่งอยู่ดีๆก็มีคนยื่นโน่นยื่นนี่ให้มีดนตรีกล่อม
ประเภทอาหารดีดนตรีเพราะโคโยตี้สวยประเภทนี้แต่มาถึงจังหวะหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งบารมีมาเต็มเปี่ยมท่านเกิดความเบื่อหน่ายในพรรษาแรกที่พระเจ้าเสด็จไปป่ายสิบไปตอนนั้นมฤคทายวันเกิดความเบื่อหน่ายมองดูนางสนมกำนันโคโยตี้ที่นอนหลับนอนกลนอากัปปกิริยาประดุจว่าดุจซากศพผีดิบภาษาเขาว่าอย่างนั้นนะท่านก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายเดินลงมาประกอบอากาศร้อนอากาศช่วงพรรษานั้นฝนไม่ตกก็อากาศอบอ้าวหน่อยเดินไปแล้วก็บ่นไปเรื่อยที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะเดินไปบ่ายหน้าไปที่ป่ายสิปัตตนมฤคทายวันสารนาในขณะเดียวกันพระพุทธเจ้าก็กำลังเสด็จจงกรมอยู่ประมาณเที่ยงคืนหรือ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนประมาณนี้แหละพิจารณาปฏิจจสมุปบาทอยู่เดินจงกรมกลับไปกลับมายัสสะกุลโบก็บ่นไปที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะเข้าไปในป่าแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสออกมาว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องเชิญท่านมานั่งแล้วเราจะแสดงธรรมให้ฟังถามว่าถ้าเป็นพวกเราเนี่ยจะยอมฟังให้จบไหมอาตมาเรารูปหนึ่งถ้าได้ยินมีคนตอบมาอย่างนี้ต้องสวมบทอาจารย์โกยแล้วต้องสวมบทอาจารย์โกยจะโลเลย let's go เลยเร็วกว่าเสียงเพราะอยู่ดีๆมีเสียงต่อมาที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องเชิญท่านมานั่งแล้วเราจะแสดงธรรมให้ฟังแต่ท่านยัสสะกุลโบก็ใจกล้านะเข้าไปกลางคืนนั้นก็เดินหงายพอดีเข้าไปได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็นั่งลงที่ทางเดินจงกรมพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟังหัวข้อแสดงธรรมก็คืออนุปพีกถา5เรื่องทานนี่แหละพูดถึงเรื่องทานก่อนเรื่องศีลต่อมาเรื่องสวรรค์เรื่องการออกบวชเรื่องอานิสงส์การออกบวชเรียกว่าจัดยาที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบ้านดุงท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นนักจัดยาเป็นผู้จัดการในด้านยาคือธรรมโอสถสำหรับคนป่วยพระเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟังทีละระดับแต่ละเรื่องทีละเรื่องท่านยัสสะกุลบุตรก็ติดอกติดใจแล้วก็นั่งฟังจนกระทั่งว่าได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้นเองเดี๋ยวเขาเข้าห้องน้ำก่อนนะนี่เพราะว่าอดีตชาติของท่านพระเจ้าว่าอดีตชาติของพระยัสสะนั้นเคยไปกระทำชาปนกิจศพที่ไร้ญาตินอนเป็นภาพอุจจาตายอยู่ข้างถนนก็เลยชักชวนบริษัทบริวารได้45 คนไปเราโอ้ใครมานอนตายอยู่ตรงนี้คนเดินไปเดินมาแล้วเป็นภาพไม่สวยงามก็เลยพากันยกศพซากศพนั้นไปเผาเนี่ยทำให้ตรัสรู้เร็วหรือว่ารู้เร็วรู้ธรรมะคำสอนพระเจ้าเร็วเพราะนั้นญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมงานมาเป็นกุศลออกเมนชาปนกิจสรีระของหลวงพ่อพระครูมงคลญาณนั้น ก็คงจะมีในยะอาประโยชน์ส่วนผลดังที่กล่าวมาเพราะนั้นก็ขอให้พวกเราได้ตั้งกัลยาณจิตสิ่งที่หลวงพ่อท่านได้รู้ที่เกิดจากสมาธิภาวนาที่ท่านได้ทำให้เป็นตัวอย่างถ้าภาษาบาลีภาษาพระว่าทิฏฐธรรมปล่อยข้าพเจ้าได้รู้เห็นทิฏฐธรรมคือธรรมะที่ท่านได้ค้นพบในปัจจุบันเหมือนกับที่ท่านได้รู้ได้เห็นได้ศึกษาอบรมมาเพราะนั้นในขณะนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วเป็นวันใหม่วันที่9เราก็จะมีเวลาอีกก็คือพรุ่งนี้ทั้งวันจนถึงเที่ยงประมาณเที่ยงที่ได้มีโอกาสได้ทำบุญแต่ถึงอย่างไรพระภิกษุสามเณรพระเถรเนนชีนั้นยังฝากท้องไว้กับญาติโยมวันพรุ่งนี้เพราะนั้นขออนุโมทนาล่ะญาติโยมสาธุชนที่อุตส่าห์มาถวายเป็นอาจาริยบูชาทุกอย่างการฟังไม่ว่าท่านจะอธิบายทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เหมือนเดิมพุทธเจ้าท่านทั้งหลายเราไปศึกษาดูสิว่าตลอด45 พรรษาพุทธเจ้าเนี่ยการเทศที่พระพุทธองค์ทรงแสดงบ่อยครั้งมากวันหนึ่งแทบจะเรียกว่า3 เวลาเทศบ่อยเทศกันเดิมนั่นแหละเราฟังแต่ว่าฟังเข้าใจแต่ยังไม่รู้ซึ้งได้เฉพาะสัญญาจำได้หมายรู้อย่าไปบ่นเลยว่าพระท่านก็เทศกันเดิมอย่าไปบ่น
แม้พระพุทธเจ้ายังเทศกันเดิมเลยตลอด45 พรรษากันเดิมๆที่พระเจ้าแสดงก็คืออนุปุพีกถา5และอริยสัจ4 2กันนี้แหละจะนำร่องด้วยอนุปุพีกถา5ตามด้วยอริยสัจ4และพระพุทธศาสนานี่แปลกอย่างหนึ่งคือพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ท่านทั้งหลายลองไปศึกษาศาสนาเปรียบเทียบดูศาสนาอื่นๆเขาไม่ได้สอนเรื่องทุกข์นะศาสนาอิสลามสอนเรื่องศรัทธาเอาศรัทธาเป็นที่ตั้งตัวศรัทธาแต่ศรัทธาถ้าขาดปัญญาแล้วจะลงงมงายเพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาในแง่ของวิชาการพระเจ้าสอนศรัทธาแต่ลงท้ายด้วยปัญญาอย่างเช่นที่หลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอบ้านดุงท่านได้อธิบายธรรมะอินทรีย์5หรือพละ5นะศรัทธาตัวแรกศรัทธาลงท้ายตัวท้ายคือปัญญานี่จะเป็นคู่กันนะเดี๋ยวเราต้องรู้จักเปรียบเทียบมีศรัทธาอย่างเดียวไม่พอต้องมีปัญญาคอยควบคู่ตัวปัญญานั้นจะเป็นสิ่งที่ให้เรารู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควรอย่างนี้เป็นต้นและท่านได้อธิบายต่ออุบาสกที่มาถามเรื่องศีล5ท่านก็อธิบายให้ฟังคงจะเคลียร์และกระจ่างชัดแต่ว่าตัวบทจริงๆศีล5ที่จะต้องศึกษาเราต้องรู้จักวิรัติวิรัติก็คือข้องดเว้น1สัมปตวิรัติงดเว้นสิ่งที่ไม่ดีมาประจวบเข้าท่านทั้งหลายเคยได้ยินว่าคนฟังเทศอยู่ที่วัดตกนรกชาวนาชาวบ้านไปตกปลาอยู่ที่ท้องนาขึ้นสวรรค์ไหมไม่ใช่ว่าบวชนานนิทานเยอะนะอาตมาก็บวชยังไม่นานคุณจะเข้ามาสู่บวรพระพุทธศาสนาไม่นานที่ว่าคนไปฟังเทศน์ฟังธรรมมีนิทานเรื่องเล่ามาวันพระอุโบสถมีเพื่อนกัน2 ท่านเสี่ยวกันนี่แหละเป็นกัลยาณมิตรกันคนหนึ่งมีเงินคนหนึ่งไม่มีเงินหาเช้ากินตอนเพลนกินตอนเที่ยงนี่แหละหาตอนเช้าไปทำกับข้าวตอนสายๆอีกคนหนึ่งเป็นคนเศรษฐีจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องไปหาก็พอดีว่าวันนั้นเป็นวันอุโบสถศีลอุโบสถชาวบ้านก็ไปรักษาศีลเศรษฐีคนนั้นก็ไปรักษาศีลอุโบสถที่วัดแต่เพื่อนอีกคนเป็นชาวนาจะไปก็ไม่ได้เพราะว่าลูกที่อยู่ที่บ้านก็หลายคนภรรยายังไม่มีอะไรยังไม่มีอาหารเลยแกก็ไปที่ตกตอนประมาณสายๆตกตอนบ่ายก็ไปที่ท้องนาไปวางเบ็ดจับปลาช่วงพรรษาอย่างนี้แหละศาลาวัดก็อยู่ติดกับที่นาของโยมคนนั้นเพื่อนที่เป็นคนรักษาศีลเป็นคนที่มีเงินหน่อยนั่งสมาธิภาวนาอยู่ดีๆตามก็ไปแวบไปเห็นเพื่อนอีกคนที่ไปวางเบ็ดหาปลาวันนั้นเป็นวันพระก็บังเอิญว่าปลาทำไมมันกินเบ็ดดีเหลือเกินเดี๋ยวก็วิทเอาแล้วก็ได้ปลามาเยอะมองเห็นด้วยสายตาเพื่อนที่ว่าเป็นคนมีเงินหน่อยรักษาศีลอุโบสถอยู่ศาลาวัดอยู่ในวัดเห็นอย่างนั้นจิตฟุ้งซ่านเมื่อไหร่มันจะสว่างเมื่อไหร่มันจะหมดเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปจับปลาเนี่ยเกิดคิดเป็นอกุศลอีกอยากจะไปจับปลาเห็นเพื่อนอีกคนก็กำลังวางเบ็ดจับปลาอยู่ทำไมเวลาวันนี้ทำไมเวลามันช้าเหลือเกินนาฬิกามันเดินช้าเมื่อไหร่จะแล้วพรุ่งนี้เราจะไปจับปลาตั้งคือคิดฟุ้งซ่านแล้วในขณะเดียวกันเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ท้องนามองมาที่วัดเห็นชุดขาวเต็มสลายเกิดความละอายโยมโอ้ยเราเกิดมายากจนข้นแค้นเพราะอดีตเราไม่เคยอดีตชาติเราไม่เคยทำบุญให้ทานไม่เคยให้ทานอะไรเลยให้ก็ให้คือให้นิดๆหน่อยๆก็เลยมาชาตินี้ยากจนข้นแค้นขนาดวันนี้วันพระเนี่ยเรายังมาจับปลาฆ่าสัตว์อยู่ยากขนาดนั้นเลยเราจะงดเว้นการฆ่าสัตว์ปลาที่จับได้เนี่ยก็ปล่อยลงในท้องที่นาเลยปล่อยเลยแล้วแกก็ทิ้งเบ็ดเลยเดินกลับอย่างนี้เขาเรียกว่าสัมปัตตวิรัติงดเว้นสิ่งที่มาประจวบเข้าเฉพาะนั้นเท่ากับว่าโยมพรานเบ็ดนั้นขึ้นสวรรค์แต่อุบาสกเพื่อนกันที่ไปนั่งสมาธิสวดมนต์ที่วัดคิดอยากจะเร่งวันเร่งคืนเร่งเวลาอยากจะให้มันผ่านพ้นไปที่จะได้ไปจับปลานั้นตกนรกจิตฟุ้งซ่านไปเบียดเบียนคนอื่นอย่างนี้เขาเรียกว่าสัมปัตตวิรัติ
ประการที่สองคือสมาทานวิรัติงดเว้นด้วยการสมาทานงดเว้นด้วยการสมาทานเช่นโยมก่อนจะฟังเทศน์ฟังธรรมรักศีลสมาทานศีลนี่แหละสมาทานคือถือตั้งมั่นด้วยดีตั้งจิตอธิษฐานเอาเป็นการตั้งสัจจยาธิษฐานในสมาทานพระท่านไม่ได้ให้ศีลนะพระท่านบอกสิกขาบทแต่ละข้อเอาข้อนี้ไปรักษานะแต่ข้อนี้หมายถึงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งหลวงพ่อท่านอธิบายให้ฟังแล้วหลักประกันชีวิตของพวกเรา5ประการหลักประกัน5ประการดีกว่าบางธนาคารหรือว่าบางบริษัทที่มาประกันชีวิตเราได้อีกนะเพราะฉะนั้นและประการที่3ก็คือสมุเฉทวิรัติหรือเสตาคาตุวิรัติสมุเฉวิรัติก็คืองดเว้นด้วยการตัดขาดอันนี้เป็นวิรัติคือข้องดเว้นของพระอริยเจ้าพระอริยบุคคลระดับโสดาบันเป็นต้นไปท่านจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์เพราะอะไรสากยวงศ์ถึงสิ้นตำนานไม่มีผู้สืบทอดเพราะว่าสากยวงศ์นั้นตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัยไม่ฆ่าสัตว์ตลอดชีวิตเป็นเหตุให้เจ้าชายอวิทูรพะเจ้าชายวิทูรพะนี่แหละมันเกิดขึ้นความย่อยยับของสากยวงศ์เกิดขึ้นจากทิฏฐิมานะกษัตริย์ท่านบอกว่า2อย่างนี้แรงทิฏฐิพระมานะกษัตริย์มานะคือถือตัวว่าเราเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่ด้วยเชื้อชาติจะไม่แต่งงานกับคนวรรณะอื่นตระกูลอื่นนอกจากกษัตริย์ด้วยกันเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องไม่ใช่ว่าบทงานนิทานเยอะนะโยมอุตส่าห์ว่าจะพูดไม่น้อยแล้วเพื่อเดี๋ยวโยมไม่ไปพักผ่อนเดี๋ยวพูดไม่จบเดี๋ยวจะหาว่ายังค้างคาใจอยู่เรื่องก็มีอยู่ว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นพระราชาผู้บารมีของพระพุทธเจ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นเป็นพระราชาที่มีศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าประสงค์สิ่งใดในพระเจ้าปเสนทิโกศลมอบให้นำถวายเลยถวายชีวิตเลยนะพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เป็นเหตุก็คือเอารวบรัดตัดตอนก็เลยกันข้าเล่ายาวเดี๋ยวจะถึงสว่างโยมจะไม่ได้พักผ่อนพรุ่งนี้จะมีงานใหญ่เดี๋ยวเครื่องน็อกซะก่อนไม่ได้ร่วมงานพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็มาคิดว่าทำอย่างไรเราถึงจะมีความคุ้นเคยกับพระพุทธเจ้าคุ้นเคยกับสากยวงศ์ก็มีผู้แนะนำว่าเอาอย่างนี้สิมหาบพิตรพระองค์ก็ส่งเทียบขอพระราชธิดาสักองค์สิมาเป็นพระอัครมเหสีก็คือเข้าทางเลยพระเจ้าปเสนโอ้อย่างนี้ชอบก็เลยเป็นเหตุให้คือใจก็ได้เป็นดองกันกับสากยวงศ์พระเจ้ามหานามะมหานามเนี่ยมหานามะคำชื่อมหานามะมีเยอะนะซึ่งเป็นพี่ชายลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้าเป็นพี่ชายของพระอนุรุทธะเถระพระอนุรุทธะเนี่ยเป็นเจ้าชายที่แสนสบายทำบุญมาดีถึงขนาดว่าคำว่าไม่มีไม่เคยได้ยินไม่มีไม่เคยได้ยินก่อนที่จะบวชซึ่งตอนขอใช้คำว่าเมื่อวานจะมาภาพหรือใช้คำว่าสักยวงศ์และโกริยวงศ์นั้นออกบวชติดตามพระเจ้าหนึ่งในนั้นก็คือพระเจ้าอนุรุทธะก็คุยกันระหว่างพี่กับน้องว่าน้องพี่ตระกูลของพวกเราเนี่ยต้องมีใครบวชนะเขาว่าคนอื่นเขาบวชทั้งหมดบวชติดตามพระพุทธเจ้าเดี๋ยวจะหาว่าญาติพี่น้องไม่ดูแลกันไม่สนใจไม่ใส่ใจกันแล้วน้องจะบวชหรือจะให้พี่บวชดีคุยกันระหว่างพี่น้องชายพระเจ้าการสุราอนุรุทธะบอกว่าพี่บวชฉันยังสนุกสนานอยู่ตกตอนเย็นมาก็นั่งรถหรูไปเที่ยวที่นู่นที่นี่บ้างรถหรูไปเมื่อโดนมาสมัยก่อนมาพอนั้นเอาพี่ก็บวชเลยเอาถ้าจะให้พี่บวชน้องเข้ามาเรียนนะเข้ามาเรียนรู้ว่าการบริหารกิจการที่จะอยู่ในใจของประชาชนต้องทำอย่างไรก็บอกทุกอย่างให้แม้กระทั่งว่าการทำนาต้องรู้นะเราเป็นพระราชามาแล้วจะไม่ได้ทำนาแต่ต้องรู้ทฤษฎีไว้ก่อน
พอไล่ไปถึงการทำนาเจ้าชายพระพุทธทาสบอกไม่เอาแล้วที่น้องไม่บวชน้องไม่อยู่แล้วเพราะดูแล้วการทำนามันไม่มีที่สิ้นสุดปีนี้หวานข้าวเก็บเกี่ยวข้าวราคาไม่ดีก็หน้าที่ยุ่งขมวดราคาจะดีหน่อยก็มีคนมาขัดขาอย่างนี้แล้วปีหน้าฟ้าใหม่มันก็มาหวานข้าวมาทำอีกทำอย่างนั้นไม่มีที่สิ้นสุดเกิดความแค่ได้ยินที่ชายเล่าให้ฟังก็เกิดความเบื่อหน่ายบอกไม่เอาแล้วน้องจะบวชดีกว่าที่อยู่คลองราชก็เลยออกบวชพร้อมกับเจ้าชายอานนท์เพราะนั้นมหานามนี่ก็เป็นกษัตริย์ที่มีความจริงในประชาติของโลกได้เยี่ยมจากพระเจ้าประเสนทิโกศลอย่างนั้นก็บอกไม่ได้แล้วเราจะมอบพระราชธิดาให้เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน